ข่าวต่อมานะครับก็ทางบริษัทเพนิกนะครับบริษัทซอฟต์แวร์ของเปิดตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่นะครับทรงคล้ายๆแบบเกมบอยเนี่ยเห็นไหมทรงคล้ายๆเกมบอยเลยนะครับน่ารักมากเลยก็ทางบริษัทเพนิกเนี่ยก็มีผลงานในเรื่องของจำหน่ายเกมมา Firewatch อย่างนี้นะครับตัวเครื่องเกมนะครับมันก็จะเป็นทรงแบบคล้ายๆเกมบอยแบบนี้ที่บอกแต่มันมีอะไรอยู่ข้างๆมันมีคันโยกครับมันมีคันโยกเป็นคันโยกมันชื่อ Playdate ใช่ไหมฮะ Playdate นะครับก็ออกมาเป็นเครื่องเล่นเกมของยุคใหม่นะครับเป็นแบบว่าเล่นแบบว่ามีแนวแบบว่าเกมแบบลึกลับนิดหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าไอ้หมุนเนี่ยมันหมุนเลื่อนจอก็คือใช้ตรงนั้นควบคุมได้ด้วยนอกนั้นก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มบังคับทิศทางกับปุ่ม A B อะไรอย่างนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ชาร์จแบตครับปั่นไฟเหมือนเท้าแบงค์ยุปั่นไฟไม่มาอันนี้เหมือนกันพี่อันนี้จริงๆเขาเล่นด้วยนิ้วเนี่ยแหละแต่ที่ปั่นไฟคือแบตจะหมดก็หมุนไม่ใช่ควบคุมเกมได้ด้วยใช่ครับนะฮะเขาบอกว่า Playdate เนี่ยเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาใส่กระเป๋าเสื้อได้ตัวเครื่องสีเหลืองหน้าจอขาวดำย้อนยุคความละเอียดแค่400 x 240เองนะแล้วก็ใช้จอกินไฟต่ำของชาร์ปครับใช้ชิ้นส่วนของชาร์ปนะฮะแล้วเอกลักษณ์ของ Playdate คือมีคันโยกครับหมุนได้ด้านข้างคล้ายๆสล็อตแมชชีนซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นกิมมิคของเขาที่ว่าเกมแต่ละเกมไอ้คันโยกนี้ก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนอกจากกดปุ่มแล้วก็หมุนได้อีกผมนึกออกเลยตกปลาไงพี่ตกปลาเฮ้ยมันใช่ไหมหักป๊อกขายได้เนี่ยนะทีละพอหักปุ๊บทีละไปเดินไปที่ร้านมีคันโยกของPlaydateมาเป็นตับเลยเสริมก็พังแน่นอนไรหลักอันนั้นอ่ะได้หลักอะไรฮะไม่หล่นขออภัยมานี้ครับนะฮะก็ตัวเครื่องนะครับจะขายในราคา$149ประมาณ 5,000 บาทอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีใครนำเข้าในประเทศไทยหรือเปล่านะครับจะเริ่มวางขายจริงในปีหน้านี้ครับ